อยู่กับ Digital Break Time Podcast สะดวกคนเซิร์ชแต่ว่าสะเทือนคนทำงานนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับการมาของ AI Overview ครับฟีเจอร์ใหม่จาก Google อันนี้เนี่ยมันสามารถสรุปคำตอบจากหลายเว็บไซต์แล้วก็เอามาแสดงตรงหน้าแรกของการค้นหาได้โดยไม่ต้องคลิกเข้าไปอ่านบทความเต็มเลยมันมีข้อดีในแง่ที่เราไม่ต้องไปอ่านอะไรที่มันแบบว่ายาวมากขึ้นเราได้คำตอบที่มันชัดเจนแล้วก็สั้นกระชับเนาะแต่ผลที่ตามมาเนี่ยมันคือหลายเว็บไซต์เนี่ยเริ่มเห็นทราฟฟิกที่ลดลงแล้วก็คลิกที่ลดลงจนมันเกิดคำถามใหญ่ขึ้นมาว่า AI Overview เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อเจ้าของเว็บแล้วก็คนทำ SEO จริงๆแล้วหรือยังหรือว่ามันรุนแรงแค่ไหนและเราควรปรับกลยุทธ์ยังไงเพื่อจะรับมือกับ AI Overview บอกก่อนนะครับว่าใน EP นี้เนี่ยผมจะพูดด้วยความคิดเห็นส่วนตัวจากการวิเคราะห์ข้อมูลและก็สถานการณ์ต่างๆดังนั้นโปรดใช้ดุลยพินิจในการฟังนะครับเรื่องราวเริ่มต้นเนี่ยมันเกิดจากการที่ผมเนี่ยได้ไปอ่านข่าวหนึ่งมาก็คือ Google เนี่ยกำลังเผชิญหน้ากับคดีความเกี่ยวกับเรื่องฟีเจอร์ของ AI Overview เนี่ยจากสำนักพิมพ์รายใหญ่ของสหรัฐโดยบริษัทที่ยื่นฟ้องเนี่ยเป็นเจ้าของสื่อสิ่งพิมพ์ชื่อดังหลายแห่งเลยเช่น Rolling Stone Variety หรือว่า Billboard หรือว่าที่เราได้ยินกันบ่อยๆก็คือ The Hollywood Reporter เนาะสำนักพิมพ์นี้เนี่ยมีชื่อว่า Penske Media ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะโดยข้อกล่าวหาหลักก็คือ 1. Google เนี่ยใช้เนื้อหาจากเว็บไซต์ของเขาเนี่ยอย่างผิดกฎหมายเพื่อสร้างคำตอบสรุปในฟีเจอร์ AI Overview แล้วก็ 2. เนี่ยฟีเจอร์ดังกล่าวเนี่ยมันดึงดูดปริมาณการเข้าชมหรือว่าทราฟฟิกไม่ให้ผู้ใช้งานเนี่ยคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ของเขาแล้วก็ทำให้รายได้ของบริษัทลดลงโดยเขาอ้างว่า Affiliate Revenue เนี่ยมันลดลงกว่า1 ใน 3จากช่วงที่เขาแบบเป็นช่วงสูงสุดของเขาคดีนี้เนี่ยมันถือเป็นคดีแรกที่ Google เนี่ยถูกฟ้องโดยตรงจากสำนักพิมพ์รายใหญ่เกี่ยวกับความสามารถของ AI ในเรื่องของการค้นหานะแต่ว่าจริงๆก่อนหน้านี้มันก็มีกรณีขัดแย้งกันมาอยู่แล้วเนาะอย่างเช่น OpenAI หรือว่า Anthropic เนี่ยก็เคยแบบเผชิญเกี่ยวกับเรื่องปัญหาทางกฎหมายในการนำข้อมูลมาในเทรน AI อะไรเงี้ยครับซึ่งไอ้ข่าวเนี้ยส่วนตัวนะผมมองว่ามันสะท้อนให้เห็นว่าเจ้าของเว็บเจ้าของคอนเทนต์เนี่ยเขาเริ่มมองว่า AI Overview เนี่ยมันคือคู่แข่งโดยตรงเพราะว่าทำให้ผู้อ่านไม่จำเป็นต้องคลิกมายังหน้าเว็บไซต์ต่อไปแล้วก็สิ่งที่เขาเคยได้อะมันหายไปหรือมันลดลงนั่นเองพอมีประเด็นแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอเล่าก่อนว่า AI Overview เนี่ยมันทำงานยังไงทำไมมันถึงทำให้ทราฟฟิกหรือว่าคลิกเนี่ยมันลดลง AI Overview เนี่ยมันเป็นฟีเจอร์หนึ่งของ Google ที่ใช้ AI ในการสรุปข้อมูลจากหลายเว็บไซต์แล้วก็แสดงคำตอบที่ครอบคลุมเนื้อหาต่างๆเนี่ยอยู่ด้านบนของการค้นหาเลยกระบวนการทำงานของ AI Overview เนี่ยมันจะมีลักษณะคือจะวิเคราะห์เนื้อหาจากหลายแหล่งข้อมูลโดยที่ไม่ได้อ้างอิงกับลำดับใน Search นะแล้วก็สกัดเอาประเด็นสำคัญแล้วก็เอามานำเสนอในรูปแบบที่เข้าใจง่ายแล้วก็กระชับแต่ว่าเขาก็จะแสดงลิงก์อ้างอิงของแหล่งที่มาด้วยมันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นฟีเจอร์ที่ดีเนาะเพราะว่าให้ข้อมูลแบบเข้าใจง่ายด้วยแล้วก็แปะลิงก์อ้างอิงด้วยว่าเขาเอามาจากไหนแต่ปัญหาที่มีการอ้างว่าเกิดขึ้นเนี่ยมันก็คือเมื่อผู้ใช้เขาได้รับคำตอบที่สมบูรณ์จาก AI Overview แล้วเนี่ยก็จะไม่คลิกเข้าไปอ่านเนื้อหาฉบับเต็มในเว็บไซต์ต้นฉบับนอกจากนี้เนี่ย AI Overview มันยังครอบครองพื้นที่แสดงผลส่วนแรกๆของหน้าจอทำให้ผลการค้นหาแบบเดิมเนี่ยมันถูกผลักลงไปอยู่ด้านล่างผู้ใช้ก็เลยมีแนวโน้มที่ว่าจะไม่เลื่อนดูหรือว่าคลิกผลการค้นหาที่เป็นแบบเป็นปกติที่เคยทำเนี่ยทีนี้เรามาชวนวิเคราะห์กันว่าแล้ว AI Overview เนี่ยมันมีผลเสียต่อเว็บไซต์ของเราจริงหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆการจะประเมินผลกระทบของ AI Overview เนี่ยมันก็ต้องพิจารณาหลายปัจจัยเนาะต้องบอกว่ามันไม่สามารถสรุปได้แบบเหมารวมว่ามันเป็นผลเสียทั้งหมดหรือว่ามันเป็นผลดีทั้งหมดแต่จากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผมลองวิเคราะห์ด้วยตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าเว็บไซต์ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดมักจะเป็นเว็บไซต์ที่แบบมีเนื้อหาประเภทตอบคำถามแบบตรงไปตรงมาเช่นเว็บไซต์ข่าวเว็บไซต์ให้ข้อมูลแบบทั่วไปหรือว่าเว็บไซต์ที่แบบใช้อธิบายขั้นตอนต่างๆเพราะว่าไอเนื้อหาเหล่านี้ AI สามารถสรุปแล้วก็นำเสนอข้อมูลแบบนี้ได้แบบชัดเจนและครอบคลุมแต่ว่าในขณะเดียวกันน่ะเว็บไซต์ที่ผมมองว่าอาจจะไม่มีผลกระทบเท่าไหร่หรือว่ามีผลกระทบน้อยเนี่ยก็เป็นเว็บไซต์ที่เน้นเนื้อหาเชิงลึกเป็นการวิเคราะห์หรือว่าเป็นการให้ข้อมูลในเชิงความคิดเห็นหรือประสบการณ์ส่วนตัวอะไรเงี้ย
มองว่าได้ผลกระทบน้อยกว่าเพราะว่าผู้ใช้เขาก็ยังคงต้องการอ่านรายละเอียดแบบเต็มรูปแบบจากเว็บไซต์ต้นทางอยู่ดีพวกแบบที่มันเกี่ยวข้องกับรีวิวประสบการณ์จริงหรือความคิดเห็นการสัมภาษณ์อะไรเงี้ยครับแต่ว่าจะมองว่ามันมีข้อเสียไหมมันก็มีเนาะในมุมมองส่วนตัวแต่ข้อดีผมก็คิดว่ามีเหมือนกันเพราะว่าแม้ว่า AI Overview เนี่ยมันสร้างความไม่สบายใจให้กับเว็บไซต์หลายแห่งแต่ว่ามันก็มีจุดที่แบบว่าเป็นประโยชน์อยู่จุดที่ผมมองว่ามีประโยชน์อย่างแรกก็คือมันช่วยเพิ่ม visibility ให้กับเว็บไซต์ของเราเพราะว่าถ้าเว็บไซต์เราถูกอ้างอิงใน AI Overview เนี่ยมันก็เหมือนกับเราได้เครดิตที่แบบเป็นทางบวกแล้วก็มีโอกาสในการสร้างความน่าเชื่อถือมากขึ้นอย่างที่2ก็คือมันอาจจะดึงดูดผู้ที่สนใจในเนื้อหาจริงๆก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดผู้ใช้คลิกจาก AI Overview มาที่หน้าเว็บต้นทางเนี่ยมันก็หมายความว่าเขาสนใจเรื่องนั้นจริงๆแปลว่าทราฟฟิกที่เราได้ก็มีคุณภาพสูงแล้วก็มีโอกาสในการต่อยอดไปสู่สเตจต่างๆอย่างเช่นการมีการซื้อการสอบถามอะไรเพิ่มเติมเนาะประโยชน์อย่างที่3ที่คิดว่าน่าจะได้ก็คือโอกาสใหม่ๆในการทำ SEO ครับเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นการแบบว่ากระตุ้นให้หลายๆเว็บหลายๆคนทำงานเนี่ยต้องปรับเนื้อหาให้มันเหมาะกับ AI Overview มากขึ้นแล้วก็ช่วยทำให้ได้เปรียบคู่แข่งที่มันมีอยู่เดิมมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงอันดับการค้นหาก็ได้แต่ส่วนตัวผมเนี่ยถ้ามองว่ามีข้อดีข้อเสียประมาณนี้เนี่ยแล้วมันมีอะไรที่เราต้องปรับตัวไหมในฐานะคนทำงานเนี่ยผมมองว่ามีนะอย่างแรกเนี่ยถ้าเกิด AI Overview เนี่ยมีบทบาทสำคัญมากขึ้นคนทำงานก็ต้องเน้นการทำคอนเทนต์ที่มันเชิงลึกมากขึ้นที่แบบ AI ไม่สามารถสรุปได้ทั้งหมดไอสิ่งที่เรียกว่าคอนเทนต์เชิงลึกเนี่ยก็อย่างเช่นรายละเอียดเชิงลึกมุมมองเฉพาะหรือว่าประสบการณ์จริงตัวอย่างเช่นบทความรีวิวเชิงเปรียบเทียบสิ่งต่างๆจากประสบการณ์การใช้งานหรือว่าข้อมูลเชิงวิเคราะห์ที่มาจากบุคคลหรือว่าองค์กรที่มันอาจจะละเอียดเกินกว่าที่ AI เนี่ยจะสรุปให้ครบถ้วนได้รวมถึงคอนเทนต์ที่มันมีคุณค่ามากกว่าการสรุปสั้นๆเนี่ยการเล่าประสบการณ์มีอิโมชันอะไรใดๆต่างๆเนี่ยมันก็จะช่วยดึงดูดให้ผู้อ่านเนี่ยคลิกเข้ามายังเว็บไซต์เพื่อหาข้อมูลเพื่ออ่านเพิ่มเติมมากขึ้นเหมือนกันแนวทางอย่างที่2ก็คือคิดว่าเราน่าจะต้องลงทุนในแบรนดิ้งในการสร้างตัวตนสร้างฐานผู้ติดตามที่แบบไม่ต้องพึ่งพา Google อย่างเดียวเนี่ยให้มากขึ้นด้วยเหมือนกันเพราะว่าในอนาคตการทำ SEO อย่างเดียวอาจจะไม่พออีกต่อไปนะเว็บไซต์อาจจะต้องสร้างตัวตนและความน่าเชื่อถือของแบรนด์ด้วยตัวเองให้มากขึ้นเพื่อให้คนที่แบบเขารู้จักแบรนด์แล้วก็เชื่อมั่นในแบรนด์เนี่ยเข้าหาคอนเทนต์โดยตรงโดยที่จะไม่ต้องผ่านการเซิร์ชนั่นเองแต่ยังไงก็ตามนะการสร้างคอนเทนต์ตามหลัก EEAT เนี่ยยังไงก็สำคัญอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าผมมองว่ามันเป็นแก่นหลักในการทำคอนเทนต์ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตามให้มันมีคุณภาพแล้วก็ตอบโจทย์ผู้ใช้งานที่เขาค้นหามาหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาดูแนวทางอย่างที่3ก็คือผมคิดว่าควรจะกระจายทราฟฟิกไปยังช่องทางอื่นๆมากขึ้นครับคิดว่าแบรนด์เนี่ยไม่ควรจะพึ่งพาเสิร์ชเพียงช่องทางเดียวละเพราะว่าอย่างที่บอกว่า AI Overview ในตอนนี้มีความโดดเด่นในลักษณะนี้ในอนาคตเราก็ไม่รู้นะว่ามันจะมาแทนที่ได้ขนาดไหนการกระจายความเสี่ยงไปยังช่องทางต่างๆเนี่ยก็ช่วยลดความเสี่ยงในจุดนี้ได้อย่างเช่นไปทางโซเชียลมีเดียใช้แพลตฟอร์มต่างๆเพื่อช่วยโปรโมทบทความหรือช่วยดึงคนเข้ามาในเว็บไซต์เราให้มันแบบโดยตรงมาขึ้นไม่ผ่านการเสิร์ชหรือว่าใช้อีเมลมาร์เก็ตติ้งในการส่งคอนเทนต์ส่งอะไรต่างๆเนี่ยไปถึงกลุ่มเป้าหมายโดยตรงหรืออย่างหนึ่งที่ตอนนี้จะเห็นได้บ่อยมากๆก็คือการทำคอมมูนิตี้เนาะสร้างกลุ่มออนไลน์ใน Facebook สร้าง Discord หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อให้คนเนี่ยเขามา engage กับข้อมูลของเราหรือว่ามีทราฟฟิกในเว็บไซต์ของเราโดยตรงโดยที่ไม่ต้องพึ่งการใช้ Search Engine เนาะแนวทางอย่างที่4ครับก็คือการปรับโครงสร้างเนื้อหาให้ตอบคำถามได้แบบสั้นแล้วก็กระชับมากขึ้นอย่างที่บอกเลยว่า AI Overview มันก็มีข้อดีที่เราแบบจับต้องได้แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ด้วยเหมือนกันก็ในเมื่อต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมมันไปเลยเนาะเราก็ปรับการเขียนเนื้อหาการทำคอนเทนต์เนี่ยให้มันเป็นรูปแบบ Q&A ให้มากขึ้นเป็น bullet point หรือว่าเป็นการสรุปสั้นๆให้มันมากขึ้นเพื่อช่วยเพิ่มโอกาสที่เว็บไซต์เนี่ยจะถูกเลือกไปแสดงใน AI Overview นั่นเองนะครับตัวอย่างเช่นการใช้ S2 S3 เพื่อตอบคำถามที่คนค้นหาบ่อยๆหรือว่าสอดแทรกพวก Key Takeaway ต่างๆหรือว่าไฮไลท์ต่างๆในตอนท้ายของบทความเนี่ยเพื่อให้ AI เนี่ย
นำไปแสดงผลได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับสรุปเลยก็คือณวันนี้เนี่ยผมก็ยังตอบไม่ได้ 100% หรอกว่า AI Overview เป็นผลดีต่อคนทำ SEO หรือว่าเป็นผลเสียต่อคนทำ SEO หรือว่าเว็บไซต์เพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆที่เราจะต้องติดตามแล้วก็เฝ้าดูกันเพื่อให้ปรับตัวได้อย่างทันท่วงทีเนาะแต่อย่างหนึ่งที่บอกได้เลยก็คือมีผลกระทบแน่แหละในแง่ของการทำงานนะครับเพราะว่ารูปแบบการเสิร์ชเปลี่ยนไปรูปแบบการค้นหาเปลี่ยนไปรูปแบบการแสดงผลเปลี่ยนไปยังไงก็เป็นสิ่งที่คนทำงานเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนวิธีการนำเสนอปรับเปลี่ยนวิธีการวางแผนเพื่อให้สอดคล้องกับ Search Engine ที่มันเปลี่ยนแปลงไปในยุคนี้แล้วก็ยุคหน้าๆอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันเกี่ยวกับเรื่อง AI Overview ใครมีความคิดเห็นหรือมีประสบการณ์อะไรก็มาแชร์มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วก็ใน EP หน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรฝากกดติดตาม Digital Break Time ไว้ด้วยนะครับแล้วก็พบกันใน EP หน้านะสวัสดีครับ